สวัสดีครับประเทศไทยเราก็เจอน้ำท่วมทุกปีเลยนะครับปีนี้ก็ไม่เว้นนะฮะแล้วเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่เสียด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะออกมาเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคที่มันมากับน้ำท่วมนะฮะว่าเราจะต้องระวังอะไรบ้างดูแลป้องกันตัวเองอย่างไรนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเรื่องของน้ำท่วมนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทราบก็คือโรคที่มันมากับตัวน้ำโดยตรงนะครับหลักๆเลยที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินก็คือโรคฉี่หนูหรือ Leptospirosis นะครับโรคนี้เนี่ยมันออกมาจากปัสสาวะหรือฉี่ของหนูนี่แหละแล้วก็อุจจาระสิ่งคัดหลั่งต่างๆของพวกหนูพวกสัตว์ฟันแทะนะครับแล้วมันก็จะอยู่ตามพื้นนะครับหรือบางทีอยู่ตามภาชนะต่างๆที่วางไว้แล้วหนูมันเดินไต่ได้นะครับแล้วพอน้ำท่วมมันก็จะล้างเลือกเชื้อโรคพวกนี้ออกมาถ้าเรามีบาดแผลแล้วเราไปอยู่บริเวณนั้นเชื้อโรคมันก็เข้าบาดแผลเราได้นะครับหรือถ้าเราไม่ล้างมือให้ดีแล้วเราไปกินเนี่ยก็จะติดมาได้นะครับผมเคยมีคนไข้ที่ตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นฉี่หนูได้แต่ปรากฏว่าเราไปเจอว่าเขาดื่มน้ำจากน้ำอัดลมกระป๋องที่มันมีหนูไปฉี่บนน้ำอัดลมกระป๋องคือเขาไม่ได้เช็ดตัวกระป๋องก่อนที่เขาจะเปิดดื่มนะครับดังนั้นก็จะได้ฉี่หนูเข้าไปในร่างกายด้วยนะครับอาการของโรคฉี่หนูเนี่ยคือจะเป็นไข้สูงฉับพลันนะครับมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่อนข้างมากนะครับมีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียได้ถ้าเป็นมากๆเนี่ยนะครับก็มีตัวเหลืองตาเหลืองตับวายไตวายได้นะครับภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่ต้องรีบไปรักษาโดยด่วนนะครับต่อมาโรคท้องเสียชนิดต่างๆนะครับเพราะว่าน้ำพวกนี้เนี่ยมันสกปรกมันอาจจะมีคนถ่ายอุจจาระปัสสาวะที่ไหนมาแล้วก็ปนเปื้อนมาถ้าเราไปสัมผัสโดนแล้วเราไม่ได้ล้างมือให้ดีเนี่ยนะครับแล้วเราไปดื่มหรือเราไปกินเข้าไปเนี่ยก็ได้เชื้อโรคพวกนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น Escherichia coli นะครับ Shigella Salmonella นะครับพวกไข้ราษฎร์ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะโดนไปด้วยนะครับหรือคนที่กังวลอย่างหนึ่งก็คือมีโรคอะฮิวาตกโรคนะครับโรคนี้เนี่ยไม่ได้ระบาดมานานแล้วแต่ถ้ามันระบาดทีนี้ก็อาจจะแย่ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเช่นเด็กหรือคนชราพวกนี้ก็จะยิ่งแย่ใหญ่จากโรคพวกนี้นะครับโรคต่างๆที่มากับน้ำยังมีอีกนะครับคือโรคตับอักเสบ A และตับอักเสบ E 2โรคนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้ารักษาความสะอาดไม่ดีมันเข้าไปในปากท่านก็จะมีปัญหาได้นะครับพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรู้คือน้ำทุกอย่างเราต้องต้มนะครับต้องต้มล้างมือให้สะอาดเลยล้างด้วยสบู่ต้มน้ำนะครับก่อนที่เราจะดื่มเข้าไปหรือทางการอาจจะมีการแจกตัวเม็ดยาที่จะเอาไว้ทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อในน้ำนะครับให้กับประชาชนตรงนี้ก็จะสามารถช่วยได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่จะไปต้มน้ำเนี่ยบางทีมันอาจจะลำบากประชาชนเขานะฮะคือไม่รู้มีฟืนพอหรือเปล่านะฮะหรือไม่รู้มีไฟฟ้าใช้หรือเปล่าเพราะน้ำท่วมไฟฟ้าก็จะดับตามไปด้วยเพราะถ้าไฟฟ้าติดมันก็จะมีปัญหาเรื่องของไฟช็อตเข้ามาอีกนะครับดังนั้นเรื่องต่อไปของเราก็คือเรื่องไฟช็อตนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันมีการปั่นไฟหรือมีไฟเข้ามาถึงตรงนั้นได้นะฮะแน่นอนว่าเกิดไฟช็อตได้ง่ายๆเลยดังนั้นเราต้องระวังเรื่องนี้เวลาที่เราจะใช้อะไรเนี่ยก็อาจจะต้องหุงต้มนะครับใช้ฟืนก็จะตามมาด้วยปัญหาเรื่องของไฟไหม้ถ้าท่านไม่ดูแลมันให้ดีนะครับเรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกันกับปัญหาน้ำท่วมเช่นกันนะต่อมาเมื่อมีน้ำก็มียุงครับยุงพวกนี้นี่แหละมันก็จะนำโรคต่างๆมาสู่ท่านได้เช่นโรคมาลาเรียโรคไข้เลือดออกโรคไข้สมองอักเสบโรคปวดข้อชิคุนกุนย่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยมันก็จะมากับเรื่องของน้ำทั้งนั้นเลยแล้วบริเวณไหนมีน้ำขังอยู่นะครับยุงมันก็ออกไข่แล้วก็เกาะมาเป็นยุงได้นะฮะนั่นแหละคือปัญหาที่เหลือคือบางทียุงมันไข่ไว้แต่ยังไม่โดนน้ำลูกน้ำมันก็ยังไม่ฟักออกมาเป็นตัวแต่ทีนี้ถ้ามันไข่แปะไว้ตามที่ต่างๆแล้วพอมันโดนน้ำปุ๊บคราวนี้มันก็ฟักออกมาเป็นตัวนะครับก็เกิดปัญหานะฮะแล้วไม่พอแค่นั้นครับเวลาน้ำท่วมเนี่ยคนไปไหนล่ะครับคนก็อยู่รวมกันในบ้านอยู่รวมกันในสถานที่ที่เดียวนะครับดังนั้นยุงมันกัดทีเดียวมันก็กัดกันง่ายเลยครับมันก็ติดกันทีเดียวหลายๆคนเลยก็ได้จึงจำเป็นจะต้องมีมาตรการต่างๆเช่นการ
อยู่ในมุ้งนะครับเวลาที่เรานอนนะฮะใส่เสื้อแขนยาวและพยายามใส่เสื้อสีอ่อนนะครับเพราะว่ายุงมันชอบสีเข้มนะครับยุงมันชอบสีเข้มการใช้ยากันยุงต่างๆก็ได้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องของยุงผมเคยทำคลิปเรื่องว่าทำไมบางคนถึงโดนยุงกัดบ่อยไปแล้วนะครับลองกลับไปย้อนดูรายละเอียดในคลิปนั้นก็ได้นะครับมาลาเรียกับไข้เลือดออกเนี่ยอาการแรกของเขาเนี่ยอาจจะคล้ายกับโรคฉี่หนูก็ได้นะครับคือมันมีไข้สูงนะครับมีปวดเมื่อยตามร่างกายมากๆนะครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้พวกนี้เนี่ย3โรคนี้ได้ถ้าเรามีอาการขึ้นมาพวกนี้นะฮะควรจะไปพบแพทย์โดยด่วนเพราะว่ามันต้องหาสาเหตุว่ามันเป็นจากโรคไหนเนื่องจากการรักษามันไม่เหมือนกันเลยนะครับมันไม่เหมือนกันเลยดังนั้นเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราต้องรีบไปหาหมอถ้ามันมีเรื่องปัญหายุงนะครับถ้ามีภาชนะที่มีน้ำบรรจุนะครับจับมันคว่ำให้หมดเทน้ำออกไปอย่าได้ให้ยุงมันมีแหล่งเพาะพันธุ์นะครับทางการก็อาจจะต้องมาใช้ยากำจัดยุงฉีดให้แต่ตอนนั้นนะครับถ้ามีพื้นที่ไหนที่มันมีอ่างเก็บน้ำมีอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเอาทรายอะเบดไปทาเพื่อที่ไปเทลงไปในนั้นเพื่อที่จะไม่ให้ลูกน้ำเนี่ยมันมีชีวิตได้นะครับไม่ฉะนั้นก็จะมียุงเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับนั้นนี่ก็เป็นวิธีในการดูแลเรื่องของน้ำเป็นหลักนะฮะแต่จบแค่นี้ไหมไม่ครับมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะนะข้อแรกก็คือเรื่องของสัตว์ต่างๆนะคราวนี้อาจจะมีสัตว์ที่หลุดออกมาหรือสัตว์ที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับที่เรากลัวคือพิษสุนัขบ้าครับถูกไหมถ้าสัตว์ที่ไหนหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะมันก็มีโอกาสจะมากัดคนได้นะครับหรืองูอย่างเงี้ยนะครับงูมันก็อาจจะมาตามน้ำมันออกมาข้างนอกมันก็สามารถที่จะกัดเราได้ดังนั้นเราต้องระวังเรื่องของสัตว์มีพิษและพวกสัตว์ต่างๆที่อาจจะมีพิษสุนัขบ้าได้ดังนั้นเราต้องอย่าไปยุ่งกับสัตว์พวกนี้ถ้าเราไปเจอมันเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะโดนมันกัดเอาแล้วอาจจะมีปัญหาได้นะครับพวกท่อตามต่างจังหวัดต่างๆงูมันอาจจะมาตามท่อก็ได้ท่านก็จะต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับอีกอย่างหนึ่งยุงนี่ก็จะมาตามท่อเหมือนกันถ้าใครไม่รู้นะครับเพราะว่าในท่อที่อยู่ในห้องน้ำนะครับยุงมันอาจจะมีไข่อยู่นั้นแล้วมันก็ขึ้นมาดังนั้นเราต้องระวังตรงบริเวณนั้นให้ดีนะอาจจะต้องมีการใส่ที่กำจัดยุงลงไปบริเวณนั้นยากันยุงก็ใช้บริเวณนั้นเพื่อที่จะจัดการมันให้ไม่สามารถมากัดเราได้นะครับถ้ามันมีน้ำท่วมบางทีเราก็มองไม่เห็นพอมองไม่เห็นของที่อยู่ข้างล่างต่างเราอาจจะเกิดการบาดเจ็บที่ขาครับถูกไหมเราเดินแล้วมันมีอะไรมาเป็นเหล็กอะไรมาจิ้มเราเนี้ยเรามองไม่เห็นเพราะถ้าไม่มีน้ำท่วมคุณมองเห็นไม่เกิดอะไรขึ้นแต่มันน้ำมันท่วมแล้วเรามองไม่เห็นแล้วมันมีอะไรบาดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับบาดทะยักครับบาดทะยักนะกินเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดคนไหนเนี่ยไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ยน่าจะจำเป็นจะต้องรีบฉีดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาได้นะครับเป็นปัญหาได้นะฮะถัดมาการที่คนมาอยู่รวมกันเยอะๆเวลาฝนตกน้ำท่วมเนี่ยนะฮะคนอยู่รวมกันเยอะๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับโรคต่างๆที่มาทางเดินหายใจหรือติดต่อทางเดินหายใจไงครับเช่นโควิดไข้หวัดใหญ่โรคไวรัสที่มันติดเข้าไปทางเดินหายใจชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น RSV นะฮะพาราอินฟลูเอนซ่าหรือโรคอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับโรคตาแดงใครเป็นคราวนี้ก็ติดกันเต็มไปหมดเลยนะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็วัณโรคเลยครับถ้าคนไหนที่เป็นวัณโรคแล้วก็ตอนนี้ไปอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยก็ได้ติดกันแน่นอนนะฮะนี่แหละที่เราเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านของสภาพจิตใจนะน้ำท่วมนานๆเราไม่มีอะไรจะกินเราไปทำงานไม่ได้นะครับไฟเราก็ไม่มีใช้นะฮะหรือบางคนถ้าซ้ำร้ายนะครับสูญเสียข้าวของในบ้านที่มันมีราคาไปนะครับบ้านไม่มีจะอยู่นอนก็ไม่ได้นะฮะบางคนสูญเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยงของญาติตัวเองนะฮะก็เป็นปัญหาทางด้านสภาวะจิตใจขึ้นมาซึ่งก็แย่นะครับตอนนี้ก็ต้องระดมคนไปช่วยเหลือให้มันเป็นกิจลักษณะเลยนะครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดนะฮะแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ชัดเจนแล้วก็สามารถมองเห็นได้แล้วผมคิดว่าหลายๆคนบางทีอาจจะไม่ได้คิดถึงทั้งหมดนะครับนั้นทีนี้เราจะป้องกันตัวเองอย่างไรได้บ้างนะฮะเนื่องจากเราพอรู้แล้วมันมีโรคที่มันมากับน้ำมากับอาหารนะครับยุงนะการอยู่ร่วมกันเยอะๆนะครับดังนั้นประการแรกคือ
คุณต้องทำความสะอาดมือให้ดีทุกครั้งก่อนที่เราจะมากินอะไรก็แล้วแต่นะครับน้ำจะต้องต้มมันให้เดือดเลยเดือดไปเลย8นาทีนะครับก่อนที่ท่านจะเอามาดื่มมากินหรือทางการอาจจะต้องมีการแจกเม็ดที่เอาไว้ทำความสะอาดแล้วก็เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคในน้ำนะฮะพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับเรื่องของยุงต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของวัคซีนครับมันจะต้องมีการรณรงค์เรื่องวัคซีนอะไรบ้างในช่วงนี้ไข้เลือดออกครับใช่ไหมวัคซีน RSV นะอาจจะมีส่วนที่ช่วยนะครับเพราะมันติดกันได้ทางทางเดินหายใจวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะไข้หวัดใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยจำเป็นจะต้องจัดการเลยตั้งแต่แรกนะครับไวรัสตับอักเสบ A ถ้าใครไม่เคยเป็นมาก่อนอาจจะต้องไปฉีดนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะฮะมันอาจจะป่วยหนักเลยก็ได้นะเนี่ยกลุ่มนี้เป็นโรคที่เราต้องคิดถึงวัคซีนไข้สมองอักเสบอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องคิดถึงนะครับหรือวัคซีนโควิดพวกนี้นะฮะนี่เป็นกลุ่มที่มันสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนที่สำคัญแน่นอนว่าหลายคนนะอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วทำให้ไปหาหมอตอนนั้นไม่ได้ยาอาจจะหมดหรือยาอาจจะโดนละลายไปกับน้ำนะครับโดนน้ำพัดหายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอนะครับแล้วก็ไม่มียาจะทานบางทีคนไข้เป็นเบาหวานต้องใช้อินซูลินอย่างเงี้ยไม่มีไฟแล้วยังไงล่ะตู้เย็นไม่ทำงานอินซูลินที่มีอยู่ในตู้เย็นคือเสียครับมันใช้ไม่ได้ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องขอพึ่งทางรัฐบาลหรือทางหน่วยงานราชการนะครับออกไปทำคลินิกพวกเนี้ยไปตามชุมชนนะครับให้แพทย์เข้าไปดูว่าปัญหามันมีอะไรบ้างนะครับอาจจะต้องมีการมีจุดบริเวณที่น้ำไม่ท่วมแล้วก็มีที่เก็บยาให้คนไข้นะครับแล้วก็ลงไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อจะตรวจคัดกรองดูซิว่าคนไข้คนไหนที่มันมีอาการบ้างชาวบ้านคนไหนมีอาการของโรคมีโรคฉี่หนูมีไข้มีอะไรพวกนี้หรือเปล่าถ้าใครมีก็รีบเอามารักษามาตรวจรักษาซะอย่าปล่อยให้มันนานเพราะถ้าปล่อยให้มันนานมันยิ่งรักษายากแล้วบางทีมันก็เกิดผลที่เราไม่อยากจะให้เกิดก็คือถึงขั้นชีวิตนะหรือถึงขั้นเป็นพิการอะไรต่างๆตามมาได้นะครับดังนั้นพวกนี้อาจจะต้องพึ่งทางหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้ามาดูแลประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นคลินิกเคลื่อนที่นะครับการจัดเรื่องของพวกยาต่างๆนะฮะรวมทั้งของบริจาคจากหน่วยงานต่างๆถ้านำไปได้เนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะต้องเป็นสิ่งที่เอาไว้ทำให้น้ำมันสะอาดนะครับสิ่งที่เป็นอาหารสำรองนะฮะเครื่องนุ่มห่มต่างๆนะครับเพราะว่าเราจะปล่อยให้มันเปียกมากๆไม่ได้เนื่องจากว่าถ้ามือเท้าเปียกมากๆเกิดอะไรขึ้นมันเป็นแผลนะครับมันเป็นแผลเปื่อยเลยแล้วก็อันเนี้ยรุนแรงมากนะฮะโดยเฉพาะคนไหนที่ใส่ถุงเท้ารองเท้าแล้วลงไปลุยน้ำนานๆแล้วมันเปียกอย่างนั้นนานๆเนี่ยบางทีเนี่ยผิวหนังมันเหี่ยวย่นจนกระทั่งฉีกขาดเป็นแผลแล้วพวกนี้หายยากมากนะครับคือมันต้องทำให้แห้งเท่านั้นถึงจะหายแล้วทีนี้ถ้าน้ำท่วมแล้วคุณไปไหนไม่ได้แล้วมันเปียกอยู่ตลอดเวลาก็กลายเป็นแผลเรื้อรังได้นะครับพวกนี้เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า trench foot นะครับมันก็รักษายากเจ็บมากนะครับแล้วติดเชื้อรุนแรงได้อาจจะถึงเสียชีวิตเลยก็ได้ดังนั้นเรื่องพวกนี้คุณต้องพยายามทำให้เท้ามันแห้งตลอดเวลาดังนั้นก็แปลว่าจะต้องมีเสื้อผ้าชุดใหม่ๆเอาไว้เปลี่ยนนะครับต้องมีผ้าไว้ใหม่ๆไว้หลายๆผืนเพราะผืนเดียวคุณรอดไหมครับไม่รอดทำไมล่ะครับเพราะว่าพอฝนตกน้ำท่วมทุกอย่างชื้นตากไปก็ไม่แห้งครับจริงไหมดังนั้นอาจจะต้องมีผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้มาบ้างถ้าใครก่อไฟในบ้านก็ต้องเอาพวกนี้มาผิงเพื่อที่จะให้มันแห้งเพื่อที่จะคุณจะได้ใช้ทำความสะอาดร่างกายสบู่พวกนี้นะยาสีฟันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับอาหารแห้งพวกนี้นะฮะก็คือต้องเป็นอาหารที่มันสำเร็จรูปแล้วกินได้เลยนะถ้ามันไม่สำเร็จรูปนะแล้วกินไม่ได้อาจจะต้องมาหุงหาอันนี้จะลำบากใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพอจะคิดได้แล้วแน่นอนน้ำท่วมมันหนาวคุณก็ต้องมีผ้าห่มมีอะไรให้เขานะฮะพวกนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทุกคนที่ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับอันนี้ผมพอจะให้ความรู้ได้ประมาณเท่านี้นะฮะถ้าใครมีอะไรสงสัยหรืออยากจะเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ